การหยั่งวัดชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์คือชั้นของพลาสมาที่แตกตัวเป็นไอออนบางส่วนและมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาในชั้นบรรยากาศชั้นบนของโลกครอบคลุมระดับความสูงตั้งแต่ประมาณ60กิโลเมตรไปจนถึงกว่า1,000กิโลเมตรการมีอยู่ของชั้นบรรยากาศนี้เกิดจากการที่รังสี X และรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ทำปฏิกิริยากับแก๊สในชั้นบรรยากาศที่เป็นกลางทำให้โมเลกุลของแก๊สแตกตัวเป็นไอออนกระบวนการนี้สร้างอิเล็กตรอนอิสระและไอออนบวกขึ้นซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการแพร่กระจายของคลื่นวิทยุโครงสร้างของชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์มีลักษณะเป็นชั้นๆที่แตกต่างกันได้แก่ชั้น D หรือชั้น D region ชั้น E หรือชั้น E region และชั้น F หรือชั้น F region โดยระดับความสูงและความหนาแน่นของอิเล็กตรอนในแต่ละชั้นจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น วัฏจักรกลางวันกลางคืนหรือ diurnal cycle ฤดูกาลวัฏจักรสุริยะที่มีคาบ 11 ปี และตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ ในช่วงเวลากลางวัน พลังงานจากดวงอาทิตย์ที่เพิ่มขึ้นจะทำให้ชั้น F แยกตัวออกเป็น 2 ชั้นย่อย คือชั้น F1 layer และชั้น F2 layerความสัมพันธ์พื้นฐานทางฟิสิกส์ระหว่างความถี่พลาสมา Fp และความหนาแน่นของอิเล็กตรอน Ne เป็นหัวใจสำคัญของการทำงานของไอโอโนซอนซึ่งสามารถอธิบายได้ด้วยสมการดังต่อไปนี้ โดยที่ Fp มีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์และ Ne คือความหนาแน่นของอิเล็กตรอนต่อลูกบาศก์เมตรหรืออิเล็กตรอนเปอร์มิเตอร์คิวบสมการนี้แสดงให้เห็นว่าคลื่นวิทยุจะสะท้อนกลับจากชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ณระดับความสูงที่ความถี่ของคลื่นวิทยุนั้นเท่ากับความถี่พลาสมาของบริเวณดังกล่าวซึ่งเป็นหลักการสำคัญที่ไอโอโนซอนใช้ในการสำรวจโครงสร้างของชั้นบรรยากาศนี้ไอโอโนซอนเรดาร์ความถี่สูงแบบตกกระทบแนวดิ่งไอโอโนซอนเป็นระบบเรดาร์ความถี่สูง High Frequency SF ชนิดพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อส่งสัญญาณในแนวดิ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าหลักการทำงานของมันคือการส่ง pulse หรือจุดสัญญาณของคลื่นวิทยุขึ้นไปในแนวดิ่งและทำการวัดระยะเวลาที่สัญญาณสะท้อนกลับหรือ Echo เดินทางจากชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์กลับมายังเครื่องรับบนพื้นโลกกระบวนการทำงานเริ่มต้นด้วยการกวาดความถี่หรือ frequency sweep โดยการส่งสัญญาณวิทยุในช่วงความถี่ที่กว้างเช่นตั้งแต่ 0.5 เมกะเฮิรตซ์ไปจนถึง 30 เมกะเฮิรตซ์คลื่นวิทยุที่ความถี่ต่างๆจะสะท้อนกลับจากระดับความสูงที่แตกต่างกันโดยการสะท้อนจะเกิดขึ้นณระดับความสูงที่ความถี่ของคลื่นวิทยุที่ส่งออกไปมีค่าเท่ากับความถี่พลาสมาของชั้นบรรยากาศณบริเวณดังกล่าวเมื่อความถี่ของสัญญาณที่ส่งออกไปเพิ่มขึ้นคลื่นก็จะสามารถทะลุทะลวงเข้าไปในชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ได้ลึกขึ้นก่อนที่จะถูกสะท้อนกลับลงมาผลลัพธ์ที่ได้จากกระบวนการนี้จะถูกนำมาสร้างเป็นกราฟที่เรียกว่าไอโอโนกรัมซึ่งเป็นข้อมูลหลักที่ได้จากไอโอโนซอนไอโอโนกรัมคือแผนภาพที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างความสูงของการสะท้อนกับความถี่ของสัญญาณที่ส่งออกไปทำให้เห็นภาพรวมโครงสร้างในแนวดิ่งของชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ณช่วงเวลานั้นสิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือความแตกต่างระหว่างความสูงเสมือนหรือ virtual height และความสูงจริงความสูงเสมือนคือค่าที่คำนวณโดยสมมุติว่าคลื่นวิทยุเดินทางด้วยความเร็วแสงแต่ในความเป็นจริงคลื่นวิทยุจะเคลื่อนที่ช้าลงเมื่อเดินทางผ่านตัวกลางที่เป็นไอออนทำให้ความสูงเสมือนที่วัดได้มีค่าสูงกว่าความสูงจริงที่เกิดการสะท้อนดังนั้นหนึ่งในกระบวนการสำคัญของการใช้ข้อมูลไอโอโนซอนคือการวิเคราะห์ความสูงจริงหรือ True Height Analysis เพื่อแปลงข้อมูลจากไอโอโนกรัมให้เป็นโปรไฟล์ความหนาแน่นของอิเล็กตรอนที่แท้จริงเทียบกับระดับความสูงนอกจากนี้อิทธิพลของสนามแม่เหล็กโลกยังทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการหักเหสองแนวหรือ birefringence ซึ่งทำให้พาลส์ของคลื่นวิทยุที่ส่งขึ้นไปแต่ละครั้งแตกออกเป็น2 องค์ประกอบคือคลื่นสามัญหรือ ordinary wave หรือ O wave และคลื่นวิสามัญหรือ extraordinary wave หรือ X wave
คลื่นทั้งสองนี้จะสะท้อนกลับจากระดับความสูงที่แตกต่างกันเล็กน้อยและปรากฏเป็นเส้นกราฟ2เส้นที่แยกจากกันบนไอโอโนแกรมการทำงานของไอโอโนโซนจึงเปรียบเสมือนเครื่องมือสำรวจระยะไกลที่ทำให้เราสามารถมองเห็นและวัดคุณสมบัติของชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ซึ่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าได้โดยการแปลงคุณสมบัติทางฟิสิกส์ที่เป็นนามธรรมคือความหนาแน่นของพลาสมาให้อยู่ในรูปของข้อมูลที่จับต้องและวัดผลได้ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการวิเคราะห์และการประยุกต์ใช้งานที่ตามมาแนวคิดเรื่องความถี่วิกฤตหรือ critical frequency ซึ่งเป็นความถี่สูงสุดที่สามารถสะท้อนกลับได้ในแนวดิ่งไม่ใช่เพียงแต่พารามิเตอร์ทางเทคนิคแต่ยังเป็นตัวบ่งชี้โดยตรงถึงความหนาแน่นสูงสุดของพลาสมาในชั้น F2 และสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ในการรองรับหรือรบกวนการสื่อสารวิทยุความถี่สูงได้ความสำคัญทางภูมิศาสตร์เชิงยุทธศาสตร์ของประเทศไทยตำแหน่งที่ตั้งของประเทศไทยในเขตลัติจูดต่ำโดยมีสถานีตรวจวัดยังสถานีชุมพรที่อยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรแม่เหล็กโลกแดนยิ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในทางวิทยาศาสตร์ภูมิภาคนี้มีลักษณะพิเศษคือเป็นบริเวณที่เกิดปรากฏการณ์ในชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ที่มีความแปรปรวนสูงและเป็นเอกลักษณ์เช่นปรากฏการณ์ความผิดปกติของไอออนไนเซชันบริเวณเส้นศูนย์สูตรฟองพลาสมาบริเวณเส้นศูนย์สูตรหรือ Equatorial Plasma Bubbles EPB และการเกิด Scintillation ที่รุนแรงซึ่งทั้งหมดนี้เป็นแหล่งที่มาของข้อผิดพลาดสำหรับระบบที่ใช้ดาวเทียมเป็นฐานด้วยเหตุนี้ตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของประเทศไทยจึงเปรียบเสมือนห้องแลบทางธรรมชาติสำหรับการศึกษาแง่มุมที่ท้าทายที่สุดของสภาพอวกาศหรือ Space Weather ทำให้ข้อมูลที่รวบรวมได้จากประเทศไทยมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อแบบจำลองชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ระดับโลกและการพยากรณ์สภาพอวกาศบทบาทของความร่วมมือระหว่างประเทศเครือข่ายซีลีออนเครือข่ายการสังเกตการชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ลัติจูดต่ำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ Southeast Asian Low Latitude Ionospheric Network CLION ซึ่งนำโดย NICT ของประเทศญี่ปุ่นถือเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของการสังเกตการชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ในภูมิภาคนี้เครือข่าย CLION ได้รับการออกแบบอย่างมียุทธศาสตร์โดยวางสถานีไอโอโนซอนเรียงตัวกันตามแนวเส้นเมริเดียน100องศาตะวันออกซึ่งประกอบด้วยสถานีเชียงใหม่สถานีชุมพรและสถานีโกโตตาบังอินโดนีเซียการวางตำแหน่งในลักษณะนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในทางวิทยาศาสตร์เพราะช่วยให้นักวิจัยสามารถศึกษาวิวัฒนาการของปรากฏการณ์ต่างๆในชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์เช่นฟองพลาสมาขณะที่มันก่อตัวบริเวณเส้นศูนย์สูตรสถานีชุมพรและแพร่กระจายไปตามแนวเส้นสนามแม่เหล็กไปสู่จุดสั่งยุคแม่เหล็กในลัติจูดที่สูงขึ้นสถานีเชียงใหม่และโกโตตาบังการออกแบบนี้เปลี่ยนมุมมองของสถานีไทยจากเพียงแค่ผู้ตรวจวัดในระดับท้องที่ให้เป็นส่วนหนึ่งของการทดลองทางฟิสิกส์ขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมระยะทางหลายพันกิโลเมตรความร่วมมือระยะยาวนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องเครื่องมือแต่ยังรวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูลร่วมกันการวิจัยและการสร้างขีดความสามารถซึ่งช่วยส่งเสริมให้เกิดชุมชนวิทยาศาสตร์ที่เข้มแข็งในประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียนในวงกว้างด้วยการวิจัยขั้นสูงในประเทศไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ไอวานโนซอนแต่เป็นการบูรณาการข้อมูลจากเครื่องมือหลากหลายเพื่อสร้างภาพที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นของชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ไอโอโนซอนให้ข้อมูลโปรไฟล์แนวดิ่งที่เป็นความจริงภาคพื้นซึ่งได้รับการเสริมด้วยข้อมูลเชิงพื้นที่จากเครือข่าย GNSS และภาพรายละเอียดจากเรดาร์และเครื่องมือทางท้องฟ้าการผสมผสานข้อมูลนี้เป็นเครื่องหมายของโครงการวิจัยที่มีความซับซ้อนและเติบโตเต็มที่ปรากฏการณ์ในชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ที่พบบ่อยในข้อมูลของไทยรูปร่างความหนาและการมีอยู่หรือไม่มีอยู่ของเส้นกราฟบนไอโอโนแกรมสามารถเปิดเผยข้อมูลมากมายเกี่ยวกับปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในเขตลาติจูดต่ำอย่างประเทศไทยSpread F บริเวณเส้นศูนย์สูตร Equatorial Spread F ESF เป็นปรากฏการณ์สำคัญในภูมิภาคนี้บนไอโอโนแกรม ESF จะปรากฏเป็นเส้นกราฟของชั้น F ที่ฟุ้งกระจายหรือ diffuse ซ้อนทับกัน
หรือแตกออกเป็นหลายเส้น ซึ่งบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของความผิดปกติของพลาสมาหรือที่เรียกว่าฟองพลาสมาการศึกษาที่สถานีชุมพรแสดงให้เห็นว่า ESF เกิดขึ้นบ่อยที่สุดในช่วงเดือนวิสุวัตมีนาคมหรือเมษายนและกันยายนหรือตุลาคมหลังพระอาทิตย์ตกดินการปรากฏของสเปรด F บนไอโอโนแกรมเป็นสัญญาณเตือนโดยตรงถึงสภาวะที่อาจก่อให้เกิด Scintillation และส่งผลกระทบต่อระบบ GNSS Sporadic E ปรากฏการณ์นี้จะแสดงเป็นเส้นกราฟแนวนอนที่บาง คมชัด และมีความหนาแน่นสูงณระดับความสูงประมาณ 100-120 กิโลเมตร ชั้น SE ที่รุนแรงสามารถบดบังหรือกำบังสัญญาณวิทยุไม่ให้เดินทางไปถึงชั้น F ได้ทำให้การสื่อสารด้วยคลื่นความถี่สูงหยุดชะงัก ลักษณะอื่นๆ นอกจากนี้ไอโอโนแกรมยังอาจแสดงลักษณะอื่นๆ เช่น สัญญาณสะท้อนหลายรอบซึ่งปรากฏเป็นเส้นกราฟที่ความสูงเป็นจำนวนเท่าของความสูงเสมือนหลัก และการดูดกลืนในชั้น D region absorption คือการหายไปของสัญญาณสะท้อนที่คลื่นความถี่ต่ำโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางวัน การเข้าถึงข้อมูลชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ของไทยการจัดตั้งพอร์ทัลข้อมูลสาธารณะโดยสจล.เป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ข้อมูลจากการวิจัยในวงปิดสามารถเข้าถึงได้โดยชุมชนที่กว้างขึ้นทั้งนักศึกษาวิศวกรและนักพัฒนาแอปพลิเคชันซึ่งช่วยกระตุ้นนวัตกรรมและเร่งการพัฒนากลยุทธ์การบรรเทาผลกระทบ 1. พอร์ทัลระดับชาติจุดเข้าถึงหลักคือเว็บพอร์ทัลของศูนย์ความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยีระบุตำแหน่งและสภาพอวกาศของสจล.ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่บริการข้อมูลทั้งแบบเรียลไทม์และข้อมูลย้อนหลังซึ่งรวมถึงภาพไอโอโนแกรมแบบควิกลุกจากสถานีชุมพรแผนที่ค่าปริมาณอิเล็กตรอนรวม TEC ที่ได้จากเครือข่าย GNSS ในภูมิภาคข้อมูล Scintillation ดัชนี S4 จากสถานีชุมพรคลังข้อมูลระหว่างประเทศข้อมูลจากเครือข่ายซีเลออนรวมถึงสถานีเชียงใหม่และสถานีชุมพรจะถูกส่งต่อไปยังฐานข้อมูลระดับโลกนักวิจัยสามารถเข้าถึงข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลและไอโอโนแกรมผ่านความร่วมมือระหว่างประเทศเช่นศูนย์ข้อมูลสภาพอวกาศของ NICT เป็นคลังข้อมูลหลักสำหรับข้อมูลจากเครือข่ายซีเลออน Global Ionosphere Radio Observatory GIRO บริหารจัดการโดยมหาวิทยาลัยแมสซาชูเซตส์โลเวลเป็นแหล่งเก็บข้อมูลไอโอโนซอนที่มีความสำคัญระดับโลก National Centers for Environmental Information NCEI ของ NOAA บริหารจัดการระบบ Mirion 2 ซึ่งรวบรวมข้อมูลไอโอโนซอนแบบเรียลไทม์จากทั่วโลกผลกระทบต่อระบบ GNSS และระบบเสริมสัญญาณผ่านดาวเทียม SBASชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์เป็นทั้งสินทรัพย์ที่จำเป็นสำหรับการสื่อสารวิทยุ HF ระยะไกลและในขณะเดียวกันก็เป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับระบบที่ใช้ดาวเทียมเป็นฐานความขัดแย้งนี้เป็นแรงผลักดันสำคัญของวาระการวิจัยในปัจจุบันข้อผิดพลาดในการระบุตำแหน่งที่เกิดจาก TECผลกระทบหลักต่อระบบดาวเทียมนำร่องระดับโลก GNSS เช่น GPS คือความล่าช้าของสัญญาณที่เกิดจาก TEC นี่เป็นหนึ่งในแหล่งข้อผิดพลาดที่สำคัญที่สุดในเครื่องรับสัญญาณ GNSS แบบความถี่เดียวและความแปรปรวนที่สูงในเขตลัติจูดต่ำอย่างประเทศไทยทำให้เป็นความท้าทายสำคัญงานวิจัยที่ใช้เครือข่าย CORS ของไทยพบว่าความแปรปรวนของ TEC มีค่าสูงสุดในภาคเหนือและในช่วงฤดูร้อนโดยการรบกวนจะรุนแรงที่สุดในช่วงเย็น 19 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา 2. Scintillation และการสูญเสียการล็อกสัญญาณผลกระทบที่รุนแรงกว่าคือ Scintillation ซึ่งคือความผันผวนอย่างรวดเร็วของ Amplitude และ Phase ของสัญญาณที่เกิดจากความผิดปกติของพลาสมาขนาดเล็กหรือ EPB Scintillation ที่รุนแรงอาจทำให้วงจรติดตามสัญญาณของเครื่องรับ GNSS ล้มเหลวนำไปสู่การสูญเสียการล็อกสัญญาณกับดาวเทียมโดยสิ้นเชิงและทำให้ไม่สามารถให้บริการได้นี่เป็นข้อกังวลที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในชีวิตเช่นการบินการวิจัยเพื่อบรรเทาผลกระทบ
โครงการความร่วมมือล็อกฮีดมาตินกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโครงการนี้เป็นตัวอย่างสำคัญของการวิจัยประยุกต์เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้โดยมีการทดสอบระบบ SBAS แบบ2ความถี่และหลายกลุ่มดาวเทียมในกรุงเทพแนวทางแบบ2ความถี่ช่วยให้เครื่องรับสามารถวัดและแก้ไขความล่าช้าของสัญญาณที่เกิดจากชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ได้โดยตรงในขณะที่การใช้หลายกลุ่มดาวเทียมเช่น GPS บวกกาลิเลโอทำให้มีดาวเทียมที่มองเห็นได้มากขึ้นเพิ่มความทนทานต่อการสูญเสียสัญญาณจากดาวเทียมบางดวงเนื่องจากซินทิเลชัน ผลกระทบต่อการสื่อสารวิทยุความถี่สูง HF ชั้นบรรยากาศไอออนอสเฟียร์ในฐานะตัวสะท้อน ชั้นบรรยากาศไอออนอสเฟียร์เป็นปัจจัยที่ทำให้การสื่อสารวิทยุความถี่สูง HF ในช่วง 3-30 เมกะเฮิรตซ์สามารถเดินทางได้ในระยะไกล DX โดยการสะท้อนสัญญาณกลับมายังพื้นโลก ความแปรปรวนและการหยุดชะงัก ความน่าเชื่อถือของการสื่อสาร HF ขึ้นอยู่กับสภาวะของชั้นบรรยากาศไอออนอสเฟียร์โดยสิ้นเชิง ความถี่วิกฤตเป็นตัวกำหนดความถี่สูงสุดที่สามารถใช้งานได้ ในระหว่างที่เกิดปรากฏการณ์เปลวสุริยะหรือโซลาร์แฟลร์หรือพายุแม่เหล็กโลก ชั้นดีอาจมีการดูดกลืนสูงทำให้เกิดภาวะวิทยุมืดหรือ radio blackouts ในขณะที่ Spread F สามารถทำให้สัญญาณกระจัดกระจายลดคุณภาพของการสื่อสาร ดังนั้นข้อมูลจาก Ionoson จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการบริหารจัดการความถี่แบบเรียลไทม์สำหรับผู้ใช้งานวิทยุสมัครเล่นการเดินเรือและการป้องกันประเทศ